มือเสร็จมือก่อนนิดโอ้ยมันถ่ายรูปยังไงมากนะคนนี้ก็กลับมาอยู่ในปุ๊บให้ดูทะเลด้วยกันตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทะเลจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้เข้าทะเลนะจริงๆยังไม่ได้เข้าทะเลจริงอยากคิวได้ถึงทะเลแล้วนะดาวอาจุ๊บนี่ครับให้พี่หนึ่งเขาดูทรงผมก่อนนะ พี่จะใส่หมวกไปพี่หนึ่งคิดว่าตัวเองเหี้ยครับพี่หนึ่งคิดว่าตัวเองเหี้ย แล้วควรไม่ใส่หมวกแล้วเท่ไหมนี่ครับดูแฟชั่นให้พี่หนึ่งก่อนนะครับนี่แฟชั่นของพี่หนึ่งนะครับ ใส่หมวกนี่มันไม่เท่ ดูพี่หนึ่ง มันไม่ พี่หนึ่งอยากเท่ครับทำไมไม่เตรียมมาตั้งแต่อะไรนี่ก็คือ EP ที่1โลกครับEP ที่1ของโลก EP ที่1ของEP ที่2เราจะไปวิว แล้วนู่นเราต้องใส่แมส เดี๋ ไป ยว ไหม EP ที่3นะ ต้องใส่ แล้ว แม ก็ ส จะไอ้นั่นนะครับเราก็จะกลับบ้านกันนะครับที1เราก็ต้องอยู่ในรถไปก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ